ำไมตอนแรกไม่ใช่ตอนถ่ายใช่ว่ะเอเหรอตอนแรกเหมือนแบบใช้คอแล้วพอสักพักหนึ่งแกก็เริ่มกลับตัวได้ต่อเดี๋ยวกลับตัวก่อนสวัสดีค่ะอันนี้เราอยู่บนรถนะคะนี่เป็นเทปแรกของซีรีส์ New Skill นะคะ New Skill ก็คือซีรีส์ที่จะเกี่ยวกับการพาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆจริงๆก็คือเราไปเรียนรู้เองเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากมีสกิลใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาในชีวิตเองค่ะแล้วเราก็คิดว่าหลายๆคนน่ะก็จริงๆชอบเรียนรู้แล้วก็อยากจะแบบมันก็สนุกที่ได้พัฒนาสกิลใหม่ๆขึ้นมาซึ่งวันนี้สกิลที่เราจะไปเรียนนะคะก็คือ voice training ซึ่งเราไปเรียนกับครูมิ้นที่สวรรยาแก้วมิชัยนะคะเคยออกเทปเป็นนักร้องเนี่ยค่ะแล้วก็ ตอนนี้คือครูมิ้นเขาก็เปิดสอน voice อยู่ซึ่ง voice training เนี่ยมันเป็นคนละอันกับการเรียนร้องเพลงนะคะสิ่งที่เราไปเรียนตอนนี้ที่กำลังจะมุ่งหน้าไปที่คลาสครูมิ้นเนี่ยไม่ได้เป็นเรียนร้องเพลงนะคะเราเรียนเกี่ยวกับเหมือนการใช้เสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหตุผลส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนเรื่อง voice training จริงคุยกับครูมิ้นมาประมาณ3 ปีแล้วว่าอยากจะเรียนแล้วก็คือคนอื่นเขาจะมีเหตุผลว่าหาเวลาไม่ได้ใช่ไหมอันนี้คือไม่มีตังค์ คือเพิ่งมีตังค์ที่จะไปโรงเรียนกับครูมิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีครูมิ้นเขาก็ว่างด้วยพอดีก็เลยได้ไปโรงเรียนแล้วที่อยากจะเรียนเพราะว่าเรารู้สึกว่าการใช้เสียงมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างตอนนี้เราคิดว่าเราอยากจะทำสื่อสาร YouTube ให้จริงจังอะไรเงี้ยค่ะเราก็พบว่าเสียงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วจริงๆเราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการใช้เสียงมาโดยตลอดเกือบทั้งชีวิตง่ายๆคือในแง่ของการทำงานเวลาที่เราในฐานะอีดิเตอร์หรือบรรณาธิการนะคะเวลาเราโทรคุยกับใครหรือคนใหม่ๆเช่นคอลัมนิสต์นะคะแวบแรกสุดที่คุยกันในโทรศัพท์แล้วเขาได้ยินเสียงเราบางคนคือเราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเด็กกว่าเราแต่ว่าพอเขาได้ยินเสียงเราเขาก็จะคิดว่าเราเด็กกว่าเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะนำมาสู่บทสนทนาที่บางครั้งเขาก็จะแบบเหมือนผู้ใหญ่ในสังคมเหมือนคนในสังคมไทยเนาะบางทีเราเจอคนเด็กกว่าเราก็อาจจะเรียกแบบผมว่าหนูอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากเสียงของเราที่ทำให้เขาเข้าใจผิดอะไรเงี้ยค่ะคือบางทีในการคุยกันอย่างติดต่อดีลงานอย่างเงี้ยมันอาจจะดีกว่าที่จะเป็นคุณเป็นผมเป็นดิฉันเป็นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเรารู้สึกว่าส่วนหนึ่งไม่ได้ว่าอีกฝั่งนะส่วนหนึ่งก็คิดว่าเป็นเพราะปัญหาคือเสียงของตัวเองเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยมาเรียนเรื่อง voice training จริงจังดีกว่าแล้วพอดีก็รู้จักครูมิ้นซึ่งครูมิ้นเนี่ยเขาคอร์ส voice training ของเขาค่ะมีคนมาเรียนเยอะมากเลยนะซึ่งคนหลากหลายอาชีพบางทีเราไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเนี่ยคือคนที่จะมาเรียน voice training กับครูมิ้นคนที่แบบอาจจะต้องพบปะกับผู้คนและต้องใช้เสียงในการสื่อสารนะคะแม้กระทั่งคุณหมอซึ่งมีปัญหาในการสื่อสารกับคนไข้ก็มาเรียน voice training กับครูมิ้นหรือแม้กระทั่งพยาบาลหรือ CEO ผู้บริหารอะไรเงี้ยค่ะหรือเจ้าของกิจการที่อาจจะรู้สึกว่าอยากจะใช้การใช้เสียงให้ดีขึ้นเพื่อที่จะได้สื่อสารกับแม้กระทั่งตัวลูกน้องอะไรเงี้ยค่ะได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแม้กระทั่งคุณครูไม่ใช่คุณครูนะคุณครูรวมถึงอาจารย์มหาลัยค่ะก็มาเรียน voice training กับครูมิ้นเพราะว่านั่นก็คืออาชีพที่ต้องใช้เสียงในการสื่อสารเนาะแล้วก็ถ้าเราใช้เสียงในการสื่อสารได้ดีการสื่อสารก็จะเกิดประสิทธิภาพส่งต่อสิ่งที่เรารู้หรือความรู้หรือแม้กระทั่งคนที่พูดเพื่อแรงบันดาลใจค่ะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมถึงอยากจะเพิ่มสกิลส่วนนี้ขึ้นก็เลยเป็นเทปแรกเลยที่จะมาเรียนกับครูมิ้นเดี๋ยวเราใกล้จะถึงบ้านครูมิ้นแล้วนะคะแรงไม่เท่าเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยค่ะไม่ใช่ละเดี๋ยวก็ได้ทำไปด้วยเดี๋ยวได้มันอยู่ที่แรงที่พอสวัสดีแล้วค่อยดูเนี่ยอันนี้คือวิธีการแต่ถ้าเป่าเนี่ยทำได้เมื่อไหร่ทำไปเลยว่างๆนั่งขับรถอยู่ว่างอยู่ที่บ้านอาบน้ำก็ทำไปเพราะว่ามันคือการที่ทำให้ร่างกายเรา
คุ้นเคยกับแรงพลังงานที่ต้องใช้เวลาก่อนหน้าที่คนอาจใช้การช่วงนี้ตอนเดี๋ยวช่วงนี้เราจะว่าเป็นใช้น้อยเป็นชิ้นอะไรนะเราแค่อาจจะจะไปที่สอยไปเลยแกเคยได้ยินใช่ไหมที่เขาบอกว่าสวัสดีค่ะพยายามวันนี้เสียงแหบวันนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะของ Class Voice Training กับครูมิ้นวันนี้เสียงแหบมากเลยวันนี้หวังว่าจะได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปพัฒนาเป็นทักษะใหม่ๆได้บอกเขาสิทำไมเสียงแหบเสียงแหบเกิดจากเมื่อวานไปคุยกับเพื่อนหมายถึงว่ามีเพื่อนมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปเมาส์กันตื่นมาก็เลยมีอาการเสียงแหบหน่อยนึงเดี๋ยวจะลองหาเทคนิคในการปรับเสียงดูนะคะเดี๋ยวมาดูคลาสกันดีกว่าค่ะทางลัดกลับกันดารและมีอันตรายทำให้เขาและหญิงชราหลงเข้าไปในหุบเขาซึ่งเป็นดินแดนที่หญิงชราไม่คุ้นเคยมาก่อนแกสังเกตดูดิถ้าแกทำมิกซ์ไฮถูกแกจะไม่เจ็บคอแกจะเพราะว่าถ้าแกทำผิดแกจะรู้ว่ามันบีบมันสูงถึงขั้นที่ว่าถ้าจะสูงขนาดนี้แกต้องบีบถ้าไม่บีบคือใช้เสียงให้ถูกมีแค่2ทางซึ่งแกจะเห็นชัดเจนมันจะไม่มีอะไรที่มาก้ำกึ่งเหมือนเมาส์แบบนี่ฉันถูกหรือผิดเด็กชายตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขายกมือไหว้ทำความเคารพหญิงชราและปรารถนาจะนำหญิงชราไปส่งที่บ้านด้วยความสมัครใจค่ะตอนนี้ก็เรียน Voice Training กับครูมิ้นจบเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง3คลาสเลยเดี๋ยวจะมาสรุปประมวลผลให้ฟังนะคะว่าเรียนไปแล้วได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้คือหิวมากขอไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังหลังจากนี้ก็สรุปว่าเรียนจบไปแล้วเรียบร้อยนะคะกับ Class Voice Training ของครูมิ้นทั้ง3วันก็คือวันแรกเนี่ยจะเรียน3ชั่วโมงเป็นเหมือนเบสิกแล้วก็อีก2วันที่เหลือจะเป็นเหมือนติวตอเรียลส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะครูมิ้นเขาก็จะมาช่วยเทรนแล้วก็ปรับทักษะบางอย่างเฉพาะของแต่ละคนนะคะให้อย่างของเราเนี่ยเราก็มีปัญหาเรื่องเสียงที่มันดูแบบว่ายังไงอะแป่นดูไม่น่าฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เราอยู่บนรถนะคะแล้วก็มีความงงเงงบางอย่างอยู่หลังจากที่ได้เรียนคลาส Voice Training กับครูมิ้นเนี่ยตอนนี้เราถือว่าเรามีสกิลการใช้ voice แล้วนะคะคือเรารู้จักเบสิกพื้นฐานที่จะใช้แล้วก็รู้ว่าตัวเองอ่ะมีศักยภาพแค่ไหนที่จะสื่อสารผ่านทาง voice ออกไปอะค่ะให้ใช้โทนเสียงที่มันน่าฟังแล้วก็พูดให้มีความดังกังวานเพื่อสื่อสารกับคนหมู่มากได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเหนื่อยอยู่นิดนึงนะต้องขอโทษทีแต่ว่าทางนี้การใช้ voice เนี่ยมันก็เหมือนช่างเนาะคือมันไม่ต่างอะไรกับการที่เราแบบฝึกเย็บปักถักร้อยหรืองานช่างหรือการเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันต้องฝึกบ่อยๆอ่ะมันถึงจะเริ่มเก่งขึ้นเริ่มอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้จากคลาสครูมิ้นก็คือเราจับสังเกตตัวเองได้ว่าตอนไหนที่เราใช้เสียงผิดวิธีก็คือเสียงที่ถูกวิธีก็ควรจะมีแหล่งกำเนิดเสียงมาจากลมที่ช่องท้องอะค่ะแต่ว่าถ้าเราใช้ต้นกำเนิดเสียงจากบริเวณนี้มันก็คือเดี๋ยวนะคะมันจะท
ำให้เสียงแหบอะซึ่งเราก็พยายามที่จะมีสติในการที่จะใช้เสียงให้มันถูกต้องอะจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มันใช่เงี้ยเพราะว่าเราก็จะได้ใช้เสียงที่แบบว่ามีความกังวานด้วยแล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะเป็นสกิลอันแรกที่เราแอดเข้ามาในซีรีส์นี้เนาะแล้วเรารู้สึกเราประทับใจมากแล้วก็มันมีประโยชน์ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็จะสามารถใช้กับคลิป YouTube ได้ด้วยรวมถึงงานอื่นๆในอนาคตอย่างเช่นการติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับสกิลอื่นๆที่เราจะแอดเข้ามาในซีรีส์นี้เราจะพาไปแอดซีรีส์แอดสกิลไม่ใช่สิแอดสกิลอะไรเข้ามาในชีวิตบ้างเนี่ยค่ะเดี๋ยวไว้รอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย